สวัสดีค่ะสุภัสสอนโครเชต์ถักบนไปนะคะวันนี้เราจะมาถักตัวอักษรรูปตัว C กันค่ะขอให้เพื่อนๆสนุกกับการถักนะคะ